ดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนทำสลามแบบที่รีวิวไปนะคะเราจะมาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะวัสดุอุปกรณ์ของเราก็มีแป้งเย็นน้ำยาทำสลามแล้วก็กาวค่ะเราจะมาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะขั้นตอนการทำอย่างแรกของเรานะคะนำแป้งเย็นใส่ลงไปเลยค่ะการที่เราใส่แป้งเย็นเพราะว่าแป้งเย็นช่วยเรื่องการจับตัวแล้วแป้งเย็นก็ช่วยทำให้ประหยัดกาวอีกด้วยประหยัดกาวแล้วก็น้ำยาทำสลามแล้วเราก็คนต่อไปเรื่อยๆได้เลยมันก็จะได้ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะเราจะมาเริ่มใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยค่ะค่อยๆใส่ทีละนิดนะแล้วเราก็คนต่อไปเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เสร็จแล้วกันโอเคปะมาเดี๋ยวเราจะดูอันที่เสร็จแล้วกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเวลาคนก่อนมันไม่ค่อยเข้ากันใส่น้ำยาน้อยเป็นนิดเริ่มได้ตัวแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่าว่าได้ตัวเราจะเป็นนี่คือตอนที่ได้ตัวแล้วลักษณะก็จะนิ่มๆหน่อยนิ่มนะนิ่มเหมือนกันใครสนใจก็สั่งได้นะทักมาได้ Facebook ไลน์นะคะและเดี๋ยวถ้าไงคลิปต่อไปจะลองทำแบบที่มันเป็นกาแล็กซี่เดี๋ยวไว้จะลองทำแต่ว่าท็อปปิ้งเดี๋ยวต้องหาท็อปปิ้งก่อนถ้าไงวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย